aadiy ในช็อปนะครับวันนี้เราอยู่ที่ช็อปนะครับในบริเวณโต๊ะมัลติฟังก์ชันของเรานะครับที่เป็นเกี่ยวกับงานทั่วไปนะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนมาทำคาดนะครับคาดที่ไว้ดึงกิ่งไม้ดึงขยะกวาดขยะอะไรได้นะครับก็คือเราจะประดิษฐ์จากเศษเหล็กเศษอะไรนี่นะครับเศษเหล็กก็เตรียมเศษท่อเก่าๆนี่ครับคดๆเลยเดี๋ยวเราก็จะทำการดัดนะครับก็ไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับเรามาลุ้นกันว่าหน้าตาเสร็จแล้วจะออกเป็นยังไงนะครับ
เคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลงสีกันครับก็เป็นหนึ่งในกองทัพเครื่องมือทางการเกษตรของเรานะครับที่เรามีอยู่ในช็อปนะครับก็เร็วๆนี้จะมีคลิปในการแนะนำการทำที่เก็บนะครับเครื่องมือทางการเกษตรแล้วก็เครื่องมือทำสวนนะครับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมวดเดียวกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ